อ้โหตัวดูตัวดิมันเข้าตัวใหญ่มันเกิดขึ้นดีวะฟ้าน่าจะหนักนะรอให้ชัวร์ป่ะไม่โดนงั้นมันไม่โดนโอ้โหไปคอแล้วนะมีที่ปลดปลาปะเดี๋ยวโอ้โหขอบคุณครับลึกจัดไม่งั้นมันไม่โดนนะปลาต้องอย่างนั้นแหละโอเคขอบคุณครับ